สวัสดีครับพบกับรายการรีกับรีใจมันมีท่านะเพราะว่าเรารับไม้ต่อมาจากคู่จิ้นใหม่ ใช่ ดังนั้น ใช่ เรา ครั จะ บ มาแบบนิ่งๆคูลๆแบบเขามันไม่ได้มันไม่ใช่ อ่า แต่ต้อง รีกับรีใจครับ เป็น ผม จำตัวก่อนครับผม ครับ สวัสดีครับผมกันครับผม สวัสดีครับผมกรณ์ครับ สวัสดีครับผมอูครับ วันนี้นะครับพวกเรามาในเรื่อง สงครามผู้จัดการ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเพราะว่าหลังกล้องบอกว่าให้เปิดแบบตื่นเต้นที่สุดตื่นเต้นอยากดูแล้วเพราะฉะนั้นอย่ารอช้า ไปดูกัน เบร เล แร ย ครับ ไปเลย เรียบร้อยแล้วครับจบไปแล้วนะครับสำหรับเบรกแรกของเรื่องสงครามผู้จัดการนะครับผมชอบซีนไหนกันบ้าง จริงๆมันคือซีนแฟนมีตทั้งหมดเนาะ เอาเป็นว่าชอบจังหวะไหนในตอนเบรกแรกกันบ้าง เริ่มที่ผมก่อนแล้วกัน ใช่ ได้หลังจากที่ดูซีนแรกแล้วก็รู้สึกเหมือนกับเห็นความอบอุ่นของกันและบิวที่มาอวยพรเซอร์ไพรส์วันเกิดกันแล้วแบบว่าอบอุ่นดีนะแล้วแบบคิดต่อไปว่า แล้วอะไรที่เป็นจุดชนวน เหมือนที่ ใช่ ทิ้งท้ายไว้ในเบรก ใช่แล้วครับ พี่กัส แฟนมีตชอบแฟนมีต ชอบแฟนมีต ชอบแฟนมีตมากชอบตอนถ่ายรู้สึกว่ามันสนุกมันแบบมันเรียวมันรู้สึกดีใจจริงๆพอเราเป็นการตรงนั้นแล้วแบบเห็นว่ามีคนดูมาดูจริงๆมันรู้สึกว่าดีจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันดีมันชอบแบบบรรยากาศแบบนั้นมากว้าวคือวงล้อข้างหลังมันจะเขียนแบบพวกความรู้สึกของแฟนคลับ ใช่ ใช่ซึ่งแบบคือเรารู้มาอยู่แล้วว่าเขาทำแบบข้ามคืนทำแบบทั้งคืนเพื่อที่จะได้ถ่ายซีนนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วพอไปเห็นวงล้อนั้นไปเห็นความรู้สึกที่ตรงนั้นไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากจริง ๆ ที่แบบเรารู้สึกเลยว่าแบบนี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการจะมอบให้เราอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆ คืออย่างถ้าทุกคนสังเกตเห็นน่ะมันจะมีแปะโพสต์อิทไว้เยอะมากๆแล้วทุกอันคือเขียนจริง ๆ เขียนข้อความจริง ๆ ไม่ได้แบบเขียนซ้ำๆอ่ะซึ่งเราอ่ะตอนที่ระหว่างรอถ่ายอ่ะเราก็ได้จุดจากในโพสต์อิทนั้นอ่ะมาเป็นทริกเกอร์เราเหมือนกันเรารู้สึกแบบ appreciate กับสิ่งนี้มากๆแล้วเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันดูฟูลฟิลให้มันเหมือนงานแฟนมิตเราจริงๆงานแฟนมิตที่เราแบบอยากให้มีขึ้นสำหรับเราจริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกแฮปปี้มากๆอย่าง EP แรกที่บอกว่าเราจะเห็นพฤติกรรมของบิวที่ว่ามีอาการแกะเล็บใช่ไหม แกะเล็บ ซึ่งไอสิ่งเนี้ยตอนแรกก็ค่อนข้างแบบชาเลนจ์สำหรับตัวเรามากๆเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนมีอาการแกะเล็บอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ต้องทำการบ้านหนักอย่างตอนแรกที่เราถ่าย EP เนี้ยมันก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ลองมาทำจริงตอนแรกเราก็คิดว่าเราทำการบ้านมาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาถ่ายทำจริงเรารู้สึกเลยว่าเหมือนเรายังทำการบ้านมาไม่พอเวลาหยิบขึ้นมาเรายังแอบแบบมันยังมีจังหวะคิดนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องกลับไปแบบเหมือน practice มากขึ้นกับมันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไปทำให้มันเป็น behavior ระหว่างวันเราไปปรึกษาครูร่มปรึกษาพี่เด่นว่าเราทำยังไงให้มันดูเป็นแบบธรรมชาติมากที่สุดอะไรเงี้ยเราก็คือทำเป็นแบบ behavior ในแต่ละวันแบบ5 นาที 10 นาทีในแต่ละวันแล้วก็ไปสังเกตทำการบ้านมาว่าคนที่เขามีอาการเหล่านี้จริงๆอ่ะเขาทำยังไงทำตอนไหนแบบกระบวนการคิดของเขาเวลาที่เขาทำสิ่งนี้ขึ้นมามันคือเหตุการณ์ไหนบ้างอย่างเงี้ยซึ่งพอเราได้ไปศึกษามาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราทำออกมาได้ง่ายขึ้นแบบทำแบบไม่เคอะเขินแล้วสิ่งที่ช่วยอย่างหนึ่งคือการแกะเล็บมันทำให้เราจูนเรื่องความรู้สึกเครียดวิตกกังวลของตัวละครได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นพี่การถามเกี่ยวกับการแกะเล็บพี่การได้ทำบ้างหรือเปล่าครับ ก็ลอง เห็นถาม คืออยากลองทำดูอยากรู้ว่าความรู้สึกเขาว่าเวลาทำแล้วแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันเจ็บมันห่วง มันเจ็บมันแบบ อ่า เจ็บรู้สึกว่าเวลาทำต้องแบบเตือนว่าแบบหยุดได้แล้วอะไรเงี้ย แปลว่าเห็นพี่กรณ์ทำตลอดดิ ก็มีบ้างโอ้ ก็เบรกนี้นะคะก็จะมีเห็นเกี่ยวกับห้องแต่งตัวที่บิวเป็นห่วงว่าแบบกัสจะมาทันไหมหรือว่าแบบอะไรยังไงแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ที่หลังว่าเอ้ยมันเป็นวันเกิดนี่ว่าแล้วมันเป็นเซอร์ไพรส์แล้วมันเป็นแบบภาพที่ดีมากๆใช่ อีกอย่างที่เห็นในตอนนี้ก็คือยอดวิวของกัสบิวบวกกับงานแฟนมีที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่ากัสบิวจากคู่จิ้นใหม่อ่ะเขาเป็นแบบดารา100%ละไม่ใช่แค่50ละ ดังนั้นเราก็จะเห็นหลาย ๆ อย่างในตอนนี้ว่าแบบความสัมพันธ์ว่าเพราะในคู่จิ้นใหม่เรายังไม่ค่อยเห็นว่าแม่ตูนบิวกัสกับพี่ลูกปลาเนี่ยเขาเป็นยังไงใน EP นี้เราก็เห็นมากขึ้นเห็นแฟนคลับเห็นความรักของตัวกัสบิวต่อแฟนคลับอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างเล่าใน1เบรกได้อย่างรวดเร็วคนเขียนบทกับผู้กำกับนี่เขาเก่งจริงๆนะครับ เฮ้ย ไทยอินการอวยได้แบบนี้ เก่งเวอร์
เดี๋ยวเราไปดูเบรก 2 กันดีกว่าครับผมไปกันเลย เบรก 2 เบรกใจจบเรียบร้อยนะครับเรามารีแคปกันดีกว่าเริ่มเลยเริ่มที่ใคร เริ่มที่บิวเลย เริ่มที่บิวเลยเหรอ ก่อน พูดรีแคปสั้นๆว่าตะกี้มีอะไรบ้าง ก็คือเป็นเราจะเริ่มเห็นการทำงานของกัสกับบิวว่าไปอยู่ในกองถ่ายแล้ว ซึ่งเรื่องที่กัสบิวถ่ายคือเรื่องกุ่นกินตายรัก ซึ่งเราก็จะเห็นบรรยากาศในกองมากขึ้น แล้วก็ให้พี่อู๋ดีกว่า พี่อู๋เขาไม่ได้อยู่ในซีนนั้นแบบดูรอบแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ มันดีครับมันดีแล้วก็รู้สึกว่าเห็นการที่เราได้นักแสดงกับครู acting ได้มาแบบคุยกันว่าถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นเราควรทำอะไร แล้วแบบควรจัดการยังไง ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อตอนจะจบเบรกก็จะมีเกี่ยวกับเราแบบมีความสารภาพว่าเรามีความรู้สึกจริงๆเราเห็นภาพที่กัดจริงๆแล้วมันรู้สึกว่าเราควรจะทำยังไงดี จัดการมันยังไงดี ใช่ซีนที่ชอบใช่ไหมฮะของผมก็น่าจะเป็นซีนที่เจ้าของห้องให้แขกขึ้นมาแบบนอนเตียง ซึ่งในชีวิตจริงของผมก็เป็นเหมือนกันที่แบบเวลามีเพื่อนอะไรมาหรือใครมาก็แบบงั้นนอนเตียงเถอะเดี๋ยวเรานอนโซฟาแล้วสรุปทำไมได้มานอนโซฟาด้วยกันก็เลยแบบหรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นในตอนที่นอนใช่ในตอนที่นอน ตอนที่นอนมันฝันหมายถึงฝันที่แม่เคยฝันที่ไม่กล้าฝัน มีพี่รู้ไปไม่ถูกเลยที่บอกว่าแปลว่ามันต้องมีอะไรตอนที่นอนแรงมากพูดสิ่งนี้ก่อนชอบซีนที่อยู่บนเตียงที่เป็นแบบว่าถ่ายกุนกินอยู่เพราะว่าอย่างแรกเราชอบสีแบบสวยมากตอนที่ถ่ายก็รู้สึกว่าสวยแล้วพอออกมาดูของจริงก็รู้สึกว่าสวยมากๆแต่สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือเราไม่ชัวร์ว่าซีนนั้นอ่ะต้องถ่ายตอนไหนแล้วมันเป็นซีนที่ถ่ายหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็เพิ่งโปรเชว่าต้องถอดเสื้อนะในใจซีนนั้นคือแบบคำแมวออกมาคือถามตะกี้พุงไม่ออกจริงๆใช่ไหมซึ่งแบบออกมาก็พุงไม่ออกนะได้อยู่ชมตัวเองเลยปะชมตัวเองว่าตัวเองผอมใช่เราเป็นคนมั่นอยู่แล้วของกังชอบซีนที่เราเดินมาด้วยกันแล้วก็พี่ปาพี่ตุลเดินนำหน้าไปแล้วก็เขาส่งถุงเท้าให้เราอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าซีนนี้เห็นความสัมพันธ์ของกัสและพี่ปามากขึ้นแบบว่าอย่างของบิวมันจะมีความเป็นแบบแม่ลูกผูกพันอะไรเงี้ยแต่ของกัสกับปาจะมีความแบบผู้จัดการหน่อยกับตัวเด็กนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยจะมีความแบบว่าสั่งว่าทำนี่สิทำนั่นสิทำนั่นสิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่ได้ทำก็คืออะไรยัดถุงเท้าเข้าไปซึ่งในแอคชั่นกัสก็ชัดเจนมากในนั้นว่าอะไรไม่อยากทำอะไรอย่างงี้ก็จะเห็นความสัมพันธ์มากขึ้นใช่คือจริงๆมันเห็นตั้งแต่ตอนต้นเบรกแล้วป่ะที่เหมือนพวกเรานั่งรับของขวัญกันอยู่กัสบิวนั่งรับของขวัญแล้วแม่ตูนกับพี่ปาก็ไปนั่งซุบซิบกันแล้วว่าเริ่มแผนนั้นดีไหมลืมตอนแรกจะพูดถึงอันนี้แล้วก็แบบกำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอันไหนวะจะพูดอันนั้นชอบอันนั้นแบบว่ามีความแบบอะไรนะไม่เสี่ยงก็ไม่เปรี้ยงนะอะไรไม่เสี่ยงก็ไม่เปรี้ยงปะมันเป็นประโยคที่แบบว่าเมื่อประมาณว่าพี่ปาพี่ตุ๋ยเขาคุยแผนกันอยู่ว่าแบบว่าเราจะทำแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เริ่มแล้วมันเริ่มเข้าสู่เรื่องของสงครามผู้จัดการแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันเริ่มมีแผนการเข้ามาของผู้จัดการ2คนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแผนการอะไรในที่นี้เขาบอกอย่างนั้นตะกี้แค่บอกว่าซึ่งแผนการยังไม่ได้บอกจะทำอะไรสักอย่างซึ่งมันก็เป็นหินแรกของเรื่องนี้แล้วว่าคืออะไรนะแผนการนี้เราพูดถึงอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือตอนท้ายที่ตัวบิวเขาไปคุยกับครูวิเรื่องแบบการรู้สึกจริงอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่านักแสดงเขามาเล่นอย่างเงี้ยเขาต้องรู้สึกจริงแน่ๆเลยอะไรเงี้ยหรือมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิธีการ acting ก็คือ method acting อะไรเงี้ยคนจะเข้าใจว่าพอเราใช้วิธี method acting แล้วต้องไปเป็นตัวละครนั้นทั้งวี่ทั้งวันดังนั้นมันก็จะเลยรู้สึกจริงเพราะว่าแบบนอกจอเราก็ต้องไปใช้ชีวิตเป็นบิวในจอเราก็ต้องใช้ชีวิตเป็นบิวดังนั้นมันก็จะเผลอรักกัดเข้ามาจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ได้บอกว่าต้องทำอย่างนั้นไม่งั้นตัวปั้นอย่างในคู่จิ้นใหม่อ่ะถ้าปั้นต้องเป็นแบบเป็นตัวปั้นตลอดเวลาถ้าเซ็งต้องเป็นปั้นตลอดเวลาก็คือวีนเวียงในกองเวอร์ไม่ไหวนะอย่างนั้นก็คือโดนมิชีสัก1 ทีไปแล้วซึ่งมันก็ไม่จำเป็นต้องอย่างนั้นคือแม้ตอน acting เขาก็บอกแค่ว่าเราไปแบบ
ใช้เครื่องมือเพื่อให้เรารู้สึกกระตุ้นให้เรารู้สึกเหมือนกับตัวละคร แล้วก็เพื่อให้เราได้รู้สึกจริงในซีนนั้นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มีวิธีจูนเอาท์ออกมาเพื่อให้ออกจากบท แต่ตัวบิวอ่ะเขาพอเขารู้สึกจริงแล้วเขาเหมือนจูนเอาท์ออกมาไม่ได้ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้กับหลายๆคนอยู่แล้วมันเหมือนแบบเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันอะเหมือนกัสกับบิวก็คือเพื่อนร่วมงานที่แบบนั่งอยู่ข้างกันตลอดเวลา เป็นอยู่ในออฟฟิศเดียวกันข้างๆกันแล้วแบบอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็อาจจะแบบมีความรู้สึกดีๆต่อกันได้ เมื่อกี้นี่กัดบิวหรือการกรครับ กัสบิ กัสบิ ว ว เป็นที่ทำงานด้วยกั แล้ว น ตอนเนี้ย ตอนนี้เป็นการกร ดอกที่สองแล้วนะอู แผนคือเราก็ชีงงแล้วตอนนี้ อยากรู้เลยว่า ห้องบิวตอนแรกมันจะมีรูปบิวเต็มไปหมดเลย อันนี้ เพราะว่า อันนี้ เพราะบิวเป็นคนอะไร อันนี้คืออันนี้ไม่ใช่แค่บิวจังหวะแรกที่ก่อนเข้าไปในห้องของบิวก่อนที่จะ5 4 3จำได้เลยจังหวะแรกแบบเดินเข้าห้องมาแล้วอู้บิวเป็นคนมั่นใจนะ อยากรู้ว่าในกล่องดำอ่ะมันมีอะไร เราพูดได้เลยเหรอพี่จี้พูดเลยสิ ต้องไปดูในเบรกหรือเปล่า ซึ่ง จะมีเฉลยอย่าง ในกล่องดำใช่ไหมมันมีอะไร ใช่ คือจริง ๆ มันก็ค่อนข้างทิ้งไว้อยู่แล้วว่า มันต้องเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะว่าชีบิวก็คือยืนมอง ห่วงมากเพราะว่า ห่วงมาก จังหวะการจะเข้าไปขอดูแล้วแบบรีบแบบแย่งคืน ซึ่งทุกคนคิดว่าในกล่องนั้นมันมีอะไร เมนเข้ามา เมนกันเข้ามาได้เลย ในนั้นอาจจะมี อะไร เงินของบิว ซึ่งจริง ๆ บิวกลัวกัสขโมยก็เลยต้องแอบไว้ เก็บไว้กล่องดำ เงินที่เก็บมาทั้งชีวิตเธอจะมาขโมยฉันอย่างนี้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นงั้นได้ อ่า ส่วนโมเดลบ้านมันคือมันก็จะเห็นแล้วจากในทีเซอร์ว่าในโมเดลบ้านมันมีใน จังหวะ ทีเซอร์มีจังหวะโอ้โหตุ๊บนะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเห็นแล้วว่าตอนต้นของโมเดลบ้านมีการช่วยกันต่อโมเดลบ้านขึ้นมาแล้วมันมีความสำคัญ ความแบบช่วยกันสร้างขึ้นมา ใช่แล้วทำไมบิวถึงต้องไปทุบมันล่ะเพราะบิวไม่ชอบบิวแบบอยากทำใหม่ ไม่ใช่ต้องไปดูในเบรกต่อไป เพราะฉะนั้นเราไปดูเบรก3กันเลยครับ จบเรียบร้อยนะครับสำหรับเบรก3นะครับ เดี๋ยวเรามารีแคปกันต่อเลยเริ่มกันที่ชอบซีนไหนในเบรก3บ้าง ถ้าเป็นผมชอบห้องสีแดง ห้องสี ซีน แดง ที่แบบ บนเตียง ในอ่าง ใช่ ในอ่าง ในอ่างใช่ก็แบบ ชอบเพราะว่าอะไรครับ รู้สึก รู้สึกดูไปแล้วก็รู้สึกดื่มไปมันรู้สึกว่าแบบ มันมีความเร่าร้อน ใช่ มีคนไม่ยอมดูซีนนี้ ใครไม่ดูไม่ หล่อนมีพิรุษนะ เมื่อกี้อะใช้หมอนปิดใช่ปะไปไหน แต่ ก็ แอบดู เห็นหมดเลย ทำไมถึงเขินไม่กล้าดู มันเขินตัวเองเฉยๆแบบเขินตัวเองเฉยๆแบบไม่ได้อะไรเลยแต่ชอบ ชอบ เพราะว่าชอบจังหวะตอนที่ถ่ายตอนนั้นมาก เพราะว่า เพราะว่าเหมือนเราต้องไปอยู่ในอ่างกัน2 คนใช่ไหมแล้วคืนนี้มีคนตัวใหญ่ อ่า คืนนี้แล้วพอมีคนเดียวก็เต็มแล้วไง แล้วพอเข้าไป2 คนปุ๊บมันแบบต้องกุกขักกันในนั้น ใช่ อู้ยมันแบบมีจังหวะแบบเดี๋ยวไปโดนฟักบัวตก ฝักบัว เดี๋ยวไปโดนน้ำเปิดอะไรอย่างเงี้ย คือในตอนตัดออกมาตัดแบบบุ๊บวับบุ๊บวับ เออ แต่ของจริงก็คือ มันต้องมีจังหวะพลิกตัว แล้วจังหวะพลิกตัวเป็นแบบ ไม่ เราต้องพลิกตัวให้สมูทที่สุด ต้องหัดกันบอกว่าเดี๋ยวมึงไปซ้ายดีกว่าไปขวา ใช่แล้วแบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วพอจังหวะบิดตัวปุ๊บก๊อกน้ำก็เปิดในใจก็แล้วเปิดต้องปิดให้ไหมนะ แต่ถ้าปิดมันก็จะเป็นจังหวะแบบจุบๆอยู่แป๊บนึงจุบต่อก็จะงงอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอกล้องน้ำเปิดเสร็จปุ๊บอีกอันหนึ่งฟักบัวตกอีก ฝักบัวตกคือหลายอย่างแล้วฝักบัวตกฝักบัวเปิดอีกพื้นก็จะเปียก ซึ่งจริง ๆ ตอนแรกน้ำก็คือแบบแค่ประมาณข้อเท้า นิดเดียวนิดเดียว พอเล่นเสร็จก็คือถึงเข่า ที่ลุกขึ้นมาแล้วเห็นว่าน้ำเปียกขนาดนั้นเพราะว่าก๊อกน้ำเปิดตลอดเวลา กว่าจะจูนกันในฉากนั้นนี่นานไหมครับ จริง ๆ ฉากนั้นเหรอ โอ้โห ก็มันยากไหมก็ยาก แต่ก็ด้วยความที่เราเหมือนผ่านตอน Y Destiny มาแล้วอะไรเงี้ย อืม แบบพอเป็นฉาก NC หรืออะไรเงี้ย เราก็ค่อนข้างเชื่อใจกันอยู่แล้ว เราเลยไม่ได้แบบจังหวะแบบเขินหรืออะไรกันแล้ว ก่อนเข้าซีนมีแบบจับมือทำสมาธิเพื่อจูนกันเหมือนตอนที่เรียน acting อันนี้เป็นบทแบบชิปเปอร์ ชิปนั้นเนี่ยแล้ว อันนี้คือเป็นชิปเปอร์เลยจังหวะถามเมื่อกี้แบบ ตอน ก็อยากรู้ อ๋อ ถ้าเป็นคู่พี่ใช่ไหมคู่พี่ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นจูนด้วยกันจะเป็นกอดมาก ส่วน ก ใหญ่ ว่า จะกอดกัน ใช่กอดก่อนเริ่มซีน แล้วเอาเลย ใช่ครับ เอาเลย เอาเข้าไปถ่ายเลย เอาไปถ่ายเลย เรานี่นะ ดอกถามแล้วอันนี้ อันนี้มาในฐานะชิปเปอร์นะ เขาเก็บทุกดอกวันนี้ ซึ่งก็มัน
มันเหมือนการช่วยสมาธิพวกเรามากกว่า ส่วนใหญ่ถ้าเรากอดกัน วล มันจะแบบแป๊บหนึ่งแล้วแบบ เหมือนเติมพลังให้กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ายากก็น่าจะแบบจำไม่ได้ว่ามูดตอนนั้นคือยากที่การสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยแล้วเราต้องแอดจัดต่างๆ แบบลุกมาแล้วน้ำเปียกอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันไปยากตรงนั้นมากกว่า แต่หลักๆมันแบบเชื่อใจกันแล้ว มันเลยไม่ได้ยากกับการทำ NC เท่าไหร่ชอบซีนในคอนโดบิลที่จริงๆในซีนนั้นมันคือการซ้อมบทมันก็เลยเป็นแบบเหมือนอ่านบทกันอยู่ใช่ไหมซึ่งที่เราชอบเพราะว่าอย่างแรกมันคือโลเคชันตอนถ่ายทำเบื้องหลังมันคือโลเคชันคอนโดบิลคือวันที่ขอเรียกว่ามรสุมของกรเลยก็ได้ เพราะว่าอยากให้ทุกคนสังเกตนะครับว่าซีนไหนที่เป็นคอนโดบิลอ่ะ ช่วยนับหน่อยว่าบิลเปลี่ยนชุดกี่ชุด แล้วอยากให้ทุกคนสรุปว่าทั้งหมดที่บิลเปลี่ยนชุดอ่ะมันคือ1วันของกร ดังนั้นมันคือการแบบวิ่งเข้าเปลี่ยนชุดคัดวิ่งเข้าเปลี่ยนชุด วิ่งกลับมาเปลี่ยนอารมณ์เข้าซีนปุ๊บคัดเปลี่ยนชุดวิ่งอย่างเงี้ยซึ่งห้องที่มันเป็นห้องเปลี่ยนชุดกับห้องที่แสดงอ่ะมันติดกันดังนั้นเราเลยไม่ได้มีเวลาพักแบบหายใจเท่าไหร่ใช่มีแค่จังหวะเดินแบบวิ่งเข้าห้องแล้วก็ออกมานะมันคือแบบโหโคตรชาเลนจ์กว่าตอน Why Destiny เยอะมากจำได้ว่าตอนนั้นสวิงแบบโอ้โหยังไงมันเป็นซีนที่แบบดีใจสุดๆแล้วกลับมาแบบเสียใจกลับไปดีใจกลับไปเสียใจอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างชาเลนจ์ในซีนนั้นแล้วก็ชอบความสบายของแบบณตอนนั้นอะไม่รู้ดูแล้วรู้สึกว่าชอบกลุ่นกลิ่นเราพูดถึงกลุ่นกลิ่นหน่อยดีกว่าเพราะว่าในไม่แน่ใจว่าคนจะรู้ว่า เรื่องกลุ่นกลิ่นอะมันเป็นเกี่ยวกับประมาณไหนแต่จริงๆเราแบบชอบมากๆเพราะตอนเวิร์กช็อปเราก็เหมือนเราก็ต้องไปตีความของกลุ่นกลิ่นอีกทีนึงว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราชอบคอนเซปต์เรื่องที่มันเป็นแบบรักต้องห้ามของสมัยก่อนอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างล้อกับชีวิตของกัตบิลเหมือนกันที่แบบกัตบิลมันก็เหมือนมีความรักต้องห้ามที่พอมันเป็นนักแสดงมันไม่สามารถพูดออกมาได้ว่ารักกันชอบกันออกมาอะไรเงี้ยเพราะมันก็มีความกังวลของตัวละครว่าสุดท้ายถ้าเกิดรักกันชอบกันจริงๆแล้วแบบผู้ใหญ่จะว่ายังไงผู้จัดการจะว่ายังไงแฟนคลับจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างล้อที่แบบขนาดสมัยก่อนเป็นอย่างนี้แต่ในสังคมที่เหมือนปัจจุบันที่มันเหมือนพัฒนาแล้วอะมันก็ยังมีความแบบไม่ได้ยอมรับ 100% ขนาดนั้นมันค่อนข้างล้อตรงนี้ก็ค่อนข้างชอบมากจริงๆกุ่นกลิ่นก็เป็นอีกเรื่องที่แบบอยากให้มีเป็นเรื่องเต็มขึ้นมาเหมือนกันอะเพราะชอบมากๆ อันนี้คืออยากเล่น จ้ะ พูดมาตั้งนานเพื่ออะไร นี่คืออยากเล่น ออกแนวละข่าวงานต่อเลย เบรก3นี่ถือว่าค่อนข้างร้อนแรง มากร้อนแรง ดูจากซีนอ่างน้ำก็คือสีแดงสุดๆขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราไปดูเบรก4ดีกว่าว่ามันจะร้อนแรงขนาดไหน ไปดูเลย โอเคเบรก4ก็คือรู้แล้ว จบแล้ว สงครามผู้จัดการมันเริ่มละ สงครามผู้จัดการต้องเริ่มจากผู้จัดการสิครับนะ แล้วมันไม่ได้มีแค่ผู้จัดการไงมันมีคนไล่คนหนึ่งที่รู้เห็นมาตลอด เขาคือ โอเคปีนี้ไม่รู้ โอเคมารีแคปว่าเราชอบซีนไหนกันบ้าง ชอบซีนคุยกันหน้าบ้าน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเป็นซีนสุดท้ายของการถ่ายวันที่ อันนี้ใช่ คือซีนนั้นเป็นซีนที่แบบถ่ายกันมา3 วันติดแล้วแล้วซีนนั้นคือซีนสุดท้ายที่แบบ3 ทุ่มช่วง3 ทุ่ม 3 ทุ่ม ก่อนเลิกกอง ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแล้วก็ชอบซีนนั้น มันน่ารักนะ นี่ดูแล้วก็ชอบเหมือนกันว่าแบบมันเห็นความสัมพันธ์ของทั้งคู่อะทั้งที่บิวก็ไม่รู้เลยว่า ร้าย โกหกมาตลอด ไม่ได้โกหกอะไรเลย นั่นแหละครับ ถ้าผมชอบซีนไหนเหรอ ชอบซีนป้าเปรี้ยง มาเปี้ย ป้าเปรี้ยงละกัน เพราะว่า โคมไฟสวยดี โคมไฟสวยดี แบบแรกก็รู้สึกไงเหมือนกันตอนหนึ่งเข้าซีนว่าโคมไฟสวยจัง ชอบอะไรชอบที่ ไม่รู้อะชอบเพราะมันเหมือนได้เห็นว่าคือจริงๆรายการป้าเปี้ยงมันค่อนข้างดังในโลกของ War of Wine อะไรเงี้ยดังนั้นมันคือจุดที่รู้แล้วว่ากัสบิลดังมากๆแล้วแล้วในรายการมันก็มีความสบายของกัสบิลที่แบบเขาทัชกันมากๆเห็นความรักของบิลที่เขารักกัสมากๆเนี่ยมันสำหรับเรารู้สึกตรงนั้นเราก็เลยชอบซีนนี้ครับ สำหรับผมชอบหน้าบ้านเหมือนพี่กังเขามันดูแบบรู้สึกว่าเขาเหมือนกับอบกอดกันด้วยความรักแล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรก็แบบไม่สบายใจก็แบบป
ปรึกษาแบบคุยกัน แล้วถ้าสังเกตก็คือในตัวของกัสพยายามที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่าไงขอโทษนะฮะมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าใช่มันแบบรู้สึกว่าเหมือนกับว่า อบอุ่น มันทำให้เราแบบรู้สึกอบอุ่นแล้วแบบรู้สึกว่าเราอะ ใส่ใจ ใส่ใจมากใส่ใจบิวมากนั่นแหละครับชอบเลยชอบ ข้างหลังคืออีกหลัง อันนี้จริง อันนี้ไม่ใช่การดีวันนี้การกอ ข้างหลังคือหลังกันอยู่พอเราดูจบ EP เนี้ยเราก็จะเห็นการทำงานอย่างหนึ่งของในวงการของทั้งฝั่งนักแสดงแล้วก็ฝั่งผู้จัดการด้วยใช่ไหมเพราะว่าเรื่องนี้มันสงครามผู้จัดการมันแบบเหมือนไปด้วยกันซึ่งกัดบิวอ่ะดีตรงที่ว่าไปออกคู่จิ้นใหม่มาแล้ว ดังนั้นเราเห็นกระบวนการก่อนที่กัดบิวจะมาดังจนถึงขั้นออกกับเปียงปางได้อะ ใช่ คือผ่านอะไรมาบ้างเขาผ่านการเป็นคู่รองของพี่น็อตพี่ปั้นซึ่งตอนเป็นคู่รองเพิ่งถ่ายซีรีส์ก็โดนด่า โดน แบบ ด่าดารา50 ใช่ต้องเป็นครูเรียนมาสอน acting ให้เพิ่ม แล้วก็มาเป็นคู่หลักในเรื่องนี้ พอเป็นคู่หลักก็ยังโดนด่าอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ยังต้องแบบเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปอี ฝึ ก กฝน หลังจากนั้นก็พอมันประสบความสำเร็จในซีรีส์แล้วมันก็กลายเป็นอะไรไปสู่คอนเสิร์ตงานแฟนมีตงานคอนเสิร์ต ใช่ ออกรายการอะไรเงี้ยดังนั้นมันก็เหมือนเห็นขั้นตอนกว่าจะมาเป็นทุกวันเนี้ยมันไม่ได้แบบอยู่ดีๆหน้าตาดีแล้วโผล่ขึ้นมาปั้งฉันดังเลยไม่ใช่มันผ่านอะไรมาเยอะมากๆแล้วเขาก็ค่อนข้างพยายามเหมือนกัน ซึ่งมองอีกฝั่งในมุมผู้จัดการ นักแสดงจะอยู่ดีมาแล้วแบบปึ้งขึ้นมาเองมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องอาศัยผู้จัดการเหมือนกันที่ว่าผู้จัดการเขาต้องคอยวางแผนว่าอย่างผู้จิ้นใหม่ก็เห็นแล้วว่าถ้านักแสดงเล่นไม่ดีหรือเกิดปัญหาอะไรในกองอ่ะเขาต้องไปเซิร์ฟให้กับคนในกอง ใช่ เขาต้องหาวิธีแก้ปัญหา หรือแม้แต่ตอนที่พี่ปาพี่ตูนที่เราไปบอกกัสบิลไปบอกเนี่ยเขาก็ต้องวางแผนแล้วว่าจะทำยังไงให้คนดูยังชอบคนดูยังโอเคกับคู่นี้อยู่และยังสามารถไปต่อได้อะไรเงี้ย นี่ไงคล้ายๆกับในทีวีเซอร์ว่าหมากรุก ใช่ ผู้จัดการเป็นแบบคนเล่นหมากรุกแล้วเราเป็นคนแบบ เป็นมา เป็นหมากให้ขาว ให้เดิน เพราะว่าสุดท้ายครับผู้จัดคือนักแสดงเขาก็ทำหน้าที่ของการเป็นแบบนักแสดงที่ดี ต้องฝึกซ้อมการแสดงฝึกซ้อมอะไรส่วนลู่ทางต่างๆอ่ะ ต้องมีการวางแผนที่ดีแล้วก็มีการแบบ ก็เหมือนโค้ชของนักกีฬา ใช่ ผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำหน้าที่นั้น ดังนั้นเราก็จะได้เห็นว่า การตัดสินใจเขาอ่ะมันส่งผลยังไงต่อตัวนักแสดงได้จากเรื่องนี้เหมือนกัน ซึ่งจริงๆพอเราดูในเรื่องทั้งหมดอ่ะพอดูจนจบอ่ะหลายคนอาจจะแบบต้องมีคนคิดบ้างแหละเหมือนว่า คิดว่า ทำไมมันถึงมันไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรอกค่ะส่งอาหารหมาให้กันเนี่ย คือเราก็จะบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นสไตล์เมโลดราม่าดังนั้นมันมีการใส่เพิ่มเติมแต่งเพื่อแบบว่าความมันความแซ่บอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่ออรรถรสแต่คือหลักๆการแสดงของทุกคนอ่ะเราจูนให้มันเป็นเรียลลิสติกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไม่ใช่บอกไหนบอกว่าแสดงแบบเรียลที่สุดแต่ออกมาโอ้โหส่งอาหารหมาให้กันหนูไม่เคยนะคะหนูไม่เคยส่งอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นสไตล์ของบทอะไรอย่างงี้ ใช่ครับ ซึ่งจริงๆ มันไม่ได้แค่แบบเรื่องนั้นคือสงครามผู้จัดการอ่ะมันมีความเป็นหนังสืบสวนนิดนึงซีรีส์สืบสวนดังนั้นมันจะมีการผูกปมและคลายปมตลอด อย่างตอนต้นเรื่องมา ทุกคนก็ไม่รู้ว่าแบบสุดท้ายสงครามผู้จัดการคืออะไร จนมาท้ายเรื่องมันก็มีการคลายปมว่าอ้าวมันมีการวางแผนกันนี่ดังนั้นถ้าทุกคนอ่ะต้องย้อนกลับไปดูนะ เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มยอดวิว ไม่ใช่สั่งไม่พูดย้อนกลับไปดูว่าไอที่เขาพูดเนี่ยมันมีการทิ้งหินของ acting อะไรไว้หรือเปล่าวะพี่ปาเขาแบบ อะไรอย่างเงี้ย ใส่ไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันจะเก็บรายละเอียดดีเทลได้หรือไปเก็บดีเทลจากกัสว่าอ้าวรู้เห็นมาตลอดนี่แล้วที่แบบทำมาอย่างนี้มันคืออะไรแปลว่าคุณแบบร้ายหนักมากนะถ้ารู้มาตลอดแล้วแบบเป็น acting แบบดีกับเราอย่างเงี้ย หลายจริงเปล่า เราหันหน้าผิดด้วยนะ โอเคจบ จบไป เรียบร้อย แล้ว นะครับ ใช่ สำหรับ EP แรกของสงครามผู้จัดการเรียกว่า โอ้โหนัว มัน แซ่บ แซ่บมันนัวมันเกินต้าน รักคนนี้เลยเท่านั้น ดู2 รอบ มันต้องดู4 รอบ 5 รอบ 8 รอบ 19 รอบ ทุกรอบ 100 รอบเกินต้านเลย ไปเรื่อย ไปเรื่อยละ โอเค โอเคครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ War of Wine เรื่องสงครามผู้จัดการนะครับ ก็สามารถดูฟรีได้นะครับ ทุกวันอังคารเวลา 5 ทุ่มทางแอปพลิเคชัน ASP ดูฟรีทุกเครือข่ายนะครับ แล้วก็ และที่สำคัญ ดูที่ Director Cut ครับผมทุก3 ทุ่มครับ ใช่แต่ วันอังคาร ก็แซบเวอร์ชันปกติก็แซบเพราะฉะนั้นต้องดูทุกเวอร์ชันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับการดีใจก็ฝากติดตามด้วยนะครับ EP หน้าแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายไม่มีหลอกมุกเสี่ยว มีแต่ชานมไข่มุกจะมากินด้วยกันนะครับ จ้องคอมแล้วตาเบลอร์แล้วถ้าจ้องเธออ่ะจะได้เบลอร์ไหมนะ ขอรักคุณได้ไหม ในฐานะมิจฉาชีพก็ได้ เห็นมาก
เก็บของไว้ให้ดีนะครับอย่าให้คุณกันเขาเห็น ขโมยแน่นอน